บนโซเชียลแชร์แนะนำคนเลี้ยงสุนัขว่ามี 6 วัคซีนจำเป็นสำหรับสุนัขนอกจากโรคพิษสุนัขบ้ายังมีวัคซีนไข้หัดสุนัขลำไส้อักเสบหลอดลมอักเสบตับอักเสบรวมไปถึงวัคซีนโรคฉี่หนูที่ควรฉีดให้สุนัขด้วยชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ6 วัคซีนจำเป็นสำหรับสุนัขที่แชร์นี้จริงไหมครับจริงครับสุนัขเนี่ยมีโรคติดต่อร้ายแรงที่สำคัญอย่างน้อย2โรคคือโรคพาโวไวรัสแล้วก็โรคดิสเทมเปอร์ทำให้สุนัขเนี่ยมีโอกาสตายสูงมากโดยเฉพาะในลูกสุนัขในบางโรคเนี่ยมันไม่มียารักษาเพราะวิธีการที่เราจะใช้ป้องกันสัตว์ที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่เขาแชร์กันมีดังนี้ครับ 1. วัคซีนไข้หัดสุนัขไข้หัดสุนัขหรือที่เขาเรียก Canine Distemper นะครับก็เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินระบบหายใจแล้วก็ระบบประสาทก็เป็นวัคซีนที่เราแนะนำให้ฉีดตั้งแต่อายุ2 เดือนขึ้นไป2-3 สัปดาห์นี่ก็ฉีดเข็มที่2แล้วก็อีก2 สัปดาห์ก็ฉีดเข็มที่3แล้วหลังจากนั้นก็ฉีดทุกปี2 วัคซีนไวรัสลำไส้อักเสบลำไส้อักเสบหรือพาโวเนี่ยทำให้สัตว์มีอาการท้องเสียอาเจียนถ่ายเป็นเลือดจุดจบของมันก็คือทำให้สัตว์ตายในโรคสุนัขที่ติดเชื้อพาโวเนี่ยต่ำกว่า2 เดือนเนี่ยโอกาสรอดน้อยมากก็แนะนำเช่นเดียวกันก็คือเริ่มการฉีดตั้งแต่อายุ2 เดือนขึ้นไปแล้วก็ทุก 2-3 สัปดาห์ในฉีดเข็มที่2 2-3 สัปดาห์ในฉีดเข็มที่3หลังจาก3 รอบผ่านไปก็ฉีดเป็นประจำทุกปี 3. จำเป็นที่สุดวัคซีนพิษสุนัขบ้าที่เราเน้นโรคพิษสุนัขบ้ามากกว่าเป็นโรคสัตว์สู่คนที่สำคัญแนะนำให้ฉีดตั้งแต่อายุ3 เดือนขึ้นไปฉีดเข็มที่2เมื่ออายุ4 เดือนหลังจากนี้ก็ฉีดทุกปีหยุดฉีดไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าหยุดฉีดเนี่ยมีความเสี่ยงถ้าเกิดกรณีที่เราเลี้ยงสัตว์แบบปล่อยและสัตว์ออกนอกบ้านได้แนะนำว่าให้ฉีดอย่างน้อยเนี่ยปีละ2 ครั้งนะครับ 4. วัคซีนไวรัสหลอดลมอักเสบอันนี้ไม่อยู่ในส่วนของวัคซีนหลักทั่วๆไปแล้วสัตวแพทย์จะไม่แนะนำยกเว้นว่าเขาเคยมีปัญหาโรคนี้มาก่อนหลอดลมอักเสบเป็นโรคที่ไม่ได้เกิดได้เป็นประจำเรามักจะพบในการเลี้ยงสัตว์ที่มักจะเป็นฟาร์มหรือการเลี้ยงสัตว์ที่ค่อนข้างหนาแน่นถ้ามีการระบาดอะไรพวกนี้ต้องฉีดเป็นประจำ 5. วัคซีนโรคตับอักเสบตับอักเสบมันจะอยู่ในวัคซีนรวมอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้เจอเชื้อพวกนี้เป็นประจำนะครับและ 6. วัคซีนโรคฉี่หนูโรคฉี่หนูเนี่ยมันรวมอินคลูดอยู่ในวัคซีนรวมอยู่แล้วเนื่องจากโรคฉี่หนูก็เป็นโรคที่ติดต่อสู่คนได้วัคซีนรวมนี่มีอะไรบ้างครับวัคซีนรวมจะมีเชื้อหลายตัวอย่างเช่นลำไส้อักเสบไข้หัดสุนัขเลปโตสไปโรซิสตับอักเสบขึ้นอยู่กับชนิดของวัคซีนรวมพิษสุนัขบ้ามีบางบริษัททำนะครับมี6 โรคมีพิษสุนัขบ้าเข้าไปด้วยเวลาที่เราฉีดวัคซีนรวมเนี่ยเรามักจะฉีดโรคที่ติดต่อเฉพาะในสัตว์แต่โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์สู่คนเพราะนั้นก็อยากให้ทำแยกออกมาให้ชัดเจนแล้วถ้าสุนัขโตแล้วจะพาไปฉีดครั้งแรกได้ไหมครับมันฉีดได้ทุกระยะคือเกิน2 เดือนฉีดได้หมดหลัง2 เดือนแล้วไม่ฉีดเนี่ยเป็นความเสี่ยงจะอันตรายยังไงครับมันเป็นความเสี่ยงเจ้าของสัตว์เองสุนัขเนี่ยจะต้องป้องกันโรคเหล่านี้เพราะไม่งั้นก็อาจจะตายได้โดยเฉพาะโรคพิษสุนัขบ้านะครับนอกจากสุนัขจะตายแล้วอาจจะทำให้คนตายตามได้ด้วยนะครับดังนั้นการฉีดวัคซีนตั้งแต่สุนัขอายุยังน้อยจึงสำคัญในอายุ 3-4 เดือนแรกสำคัญที่สุดถ้าเราเลี้ยงไม่ดีในช่วง3 เดือนแรกเนี่ยปัญหาจะเยอะมากตอนที่เขาอายุมากๆการถ่ายพยาธิเรื่องทำวัคซีนเนี่ยถ้าเขาได้รับเต็มที่ตามที่เขาควรจะได้มันจะทำให้เขาเนี่ยโตอย่างมีคุณภาพแล้วก็ไม่เกิดปัญหากับเราสรุปแล้ว6 วัคซีนจำเป็นกับสุนัขนี่เป็นยังไงครับจริงครับเป็นวัคซีนที่เราใช้อยู่จริงทางสัตวแพทย์นะครับแล้วก็สามารถจะแชร์ต่อได้การป้องกันอาจจะเป็นการลดความเสียหายได้มากกว่ารอการไปรักษานะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์